ครับสวัสดีครับพีคาเวลนะครับวันนี้ก็พามาเที่ยวที่ชายทะเลที่เคพานะครับจังหวัดสงขลาครับเป็นชายทะเลที่ยังคงมีความเป็นธรรมชาติอยู่มากนะครับวันนี้ก็อากาศดีครับสีสันทะเลสดใสมากนะครับก็มาเล่นน้ำกันนะครับอีกครั้งหนึ่งของการเล่นน้ำชายทะเลที่เคพานะครับพีคาเวลนะครับทะเลฝั่งอ่าวไทยนะครับที่นี่ก็มีชาวบ้านมาพักผ่อนอยู่เยอะนะครับทะเลสวยครับแสงแดดสายลมแล้วก็เสียงคลื่นนะครับช่วยผ่อนคลายความเครียดได้นะครับพีคาเวลนะครับพาท่านท่องเที่ยวนะครับที่นี่ชายทะเลเคพานะครับเรียบถนนสายเคพาปัตตานีนะครับใครขับรถผ่านมาเส้นทางนี้นะครับก็สามารถแวะพักรถได้นะครับพักเหนื่อยนะครับนั่งริมชายทะเลกันก็มีกิจกรรมชายหาดนะครับนั่งเล่นทรายเล่นน้ำกันพาครอบครัวมาพักผ่อนได้ครับที่ชายทะเลแถบอำเภอเคพานะครับท่านจะพบกับธรรมชาติที่ยังบริสุทธิ์อยู่มากนะครับที่นี่ชมภาพสวยๆนะครับพักผ่อนสายตาครับก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับพีคาเวลครับพาท่านท่องเที่ยวไปทั่วทุกที่นะครับ